สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องยะพรสตอรี่วันนี้ยะพรจะทำน้ำตกตับนะคะยะพรก็เอาน้ำตาลทรายใส่ไปแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปค่ะใส่น้ำมะขามไปนะคะเพราะยะพรจะเอาตับลงไปลวกค่ะแล้วยะพรก็คนก่อนนะคะคนน้ำต้มน้ำที่ยะพรใส่ไปพร้อมด้วยน้ำมะขามแล้วก็ผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายค่ะแล้วยะพรก็ตับลงไปนะคะแล้วตับลงไปคนลวกก่อนค่ะให้สุกๆนะคะเดี๋ยวยะพรจะเอาตับนี้ไปทำน้ำตกนะคะเราก็มองคนตับก่อนค่ะอันนี้ตับหมูนะคะสุกแล้วนะคะแล้วก็ปิดเตาค่ะแล้วก็ตักขึ้นมานะคะยะพรก็เอาอ่างผสมมานะคะยะพรก็เอาตับที่ยะพรคนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่ลงไปค่ะแล้วก็เอาน้ำปลาใส่นะคะน้ำปลาใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ใส่ครึ่งช้อนค่ะแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็หั่นมะนาวบีบลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมก่อนนะคะว่าเปรี้ยวเค็มหรือยังถ้าไม่แล้วเราก็เติมค่ะแล้วก็บีบมะนาวใส่ไปในชามผสมค่ะแล้วก็ใส่พริกป่นค่ะพริกป่นลงไปช้อนหนึ่งแล้วก็คนนะคะแล้วเราก็ชิมค่ะชิมว่าใช้ได้หรือยังมีเปรี้ยวแล้วค่ะแล้วก็เค็มแล้วค่ะจะใส่เค็มนิดหน่อยนะคะแล้วยะพรก็ใส่หอมแดงค่ะหอมแดงหรือยะพรซอยไว้นะคะแล้วก็คนค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ผักชีค่ะต้นหอมผักชีค่ะ
ส่หมดเลยแล้วเราก็ลองชิมอีกหน่อยนะคะว่ารสชาติจะเปลี่ยนแปลงไหมใช้ได้แล้วยังอร่อยค่ะเปรี้ยวเค็มรสจัดจ้านเลยนะคะเดี๋ยวใส่พริกป่นอีกหน่อยหนึ่งเผ็ดน้อยไปหน่อยค่ะก่อนก็หยิบชามขึ้นมาตักนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำตกตับค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะเปรี้ยวเค็มเผ็ดแซ่บถึงใจเลยค่ะแล้วก็เอาพริกแดงจินดานะคะใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเป็นเม็ดๆเลยนะคะเผื่อใครอยากได้กินเผ็ดก็จะได้กินได้ค่ะเดี๋ยวพรไม่หั่นไม่ซอยลงไปนะคะใส่เป็นเม็ดๆเลยค่ะนี่ค่ะน้ำตกตับหมูของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพรช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ